เคยไหมคะเวลาเลื่อนฟีดทีไรต้องเจอเจ้าดินสอนิรันดร์เต็มหน้าจอเหมือนมันจะวิ่งมาขายเราเองตลอดเวลาเขียนได้เป็นกิโลเมตรไม่ปองเหลาใช้ยันรุ่นหลานโอ้ยโฆษณาไหลมาแบบไม่เกรงใจแป้นพิมพ์เราเลยค่ะ ผมนี่เคยเกือบกดใส่ตะกร้าแล้วนะครับ ดูดีไซน์มันสิมินิมอลสุดๆ เหมือนอุปกรณ์จากหนังไซไฟ แถมบางร้านยังโฆษณาแบบหล่อๆว่า NASA ควรใช้สิ่งนี้ ตอนนั้นผมนี่อินเลย เดี๋ยวนะคะคุณนาซาอะไรใจเย็นก่อนค่ะ หลายคนมาคิดว่ามันคือเทคโนโลยีจากอนาคต แต่ความจริงคือมันย้อนกลับไปได้ตั้ง 500 ปี ฮะ ดินสอเทาๆบนช็อปออนไลน์นี่น่ะเหรอครับ ที่เชื่อมกับยุคลีโอนาร์โด ดาวินชี หลักการของมันง่ายจนหลายคนตกใจค่ะ ลองคิดภาพตอนเราเอาซ่อมโลหะไปขูดจานเซรามิก รอยเทาๆที่ติดบนจานนั่นคือเศษโลหะที่ถูกขูดออกมา ดินสอนิรันดร์ก็ทำงานแบบนั้นเลยค่ะ แต่สุภาพกว่าและควบคุมได้มากกว่า งั้นคือไม่มีหมึก ไม่มีไส้ ไม่มีเวทมนต์อะไรทั้งนั้น ถูกต้องค่ะ หัวดินสอทำจากโลหะผสมพิเศษอัลลอย เวลาเขียนบนกระดาษเส้นใยสักๆ โลหะจะค่อยๆสึกออกเป็นผงจิ๋วแล้วไปติดบนผิวกระดาษเลยทำให้รู้สึกเหมือนเขียนด้วยดินสอกราไฟต์แต่หัวไม่สึกเห็นชัด อ๋อ แล้วที่เรียกนิรันดร์ก็แค่สึกช้าจนเราไม่รู้สึกใช่ไหมครับ ใช่ค่ะคำว่านิรันดร์เป็นคำตลาดมากกว่า มันเขียนได้นานจริง แต่ไม่ได้อมตะอะไรขนาดนั้นนะคะ ข้อเสียชัดๆ คือเส้นมันจางกว่า ประมาณความเข้มดินสอ 2H ถึง 4H ถ้าคนชอบ 2B ดำเข้มจะรู้สึกเลยว่าไม่ฟินเท่าเดิมค่ะ ฟังดูเหมือนดินสอเนิร์ดที่เหมาะกับคนชอบเครื่องเขียนสวย ใช่ค่ะ และที่มาของมันเท่มาก เพราะรากเหง้ามาจากเทคนิคชื่อว่า Metal Point หรือ Silver Point คือศิลปินยุคเรเนซองส์เช่น ลีโอนาร์โด ดาวินชี ราฟาเอล ดูเรอร์ ใช้แท่งเงินหรือทองวาดบนกระดาษที่เคลือบผงกระดูกบวกกาว ๆ หมายถึงเขาใช้แท่งเงินจริงๆวาดแทนดินสอ ใช่ค่ะ วินเทจสุดๆ พอนานไปเส้นเงินจะทำปฏิกิริยากับอากาศ เปลี่ยนเป็นโทนสีน้ำตาลอมทองแบบเซเปีย อีกสวยมาก จนงานหลายชิ้นยังอยู่ถึงทุกวันนี้ งั้นดินสอนิรันดร์ทุกวันนี้คือหลานรุ่นใหม่ของ Silver Point ที่ถูกทำให้ใช้ง่ายขึ้น ไม่ต้องเตรียมกระดาษด้วยผงกระดูกใช่ไหมครับ ถูกต้องเลยค่ะ จากเทคนิคโบราณกลายเป็นอุปกรณ์ดีไซน์ล้ำในยุคโซเชียล แล้วถึงตรงนี้ทุกคนต้องสงสัยแน่เลยว่า งั้น NASA ใช้ดินสอนิรันดร์ไหม คำตอบคือไม่ค่ะ แต่ขอไม่เล่าเรื่องนี้ยาวซ้ำแล้วนะคะ เพราะในตอนก่อนหน้า Zero to Know เราเคยเล่าแบบละเอียดมากแล้ว ในตอนทำไมดินสอถึงเป็นวัตถุอันตรายในอวกาศ ความจริงที่ NASA ไม่เคยบอก ใช่ครับ ตอนนั้นเราเล่าทุกอย่างตั้งแต่ฝุ่นนำไฟฟ้า เศษอาหารลอยในยาน ไปจนถึงตำนานปากกาอวกาศแล้ว เพราะฉะนั้น EP นี้เราไม่พูดซ้ำค่ะ เราจะมาตอบเฉพาะว่าทำไมดินสอนิรันดร์ก็ยังใช้บนยานได้ไม่เหมือนกัน ฟังดูแปลกนะครับ ไม่มีไส้ดินสอ ไม่มีไม้ ไม่มีผงกราไฟต์น่าจะปลอดภัยกว่านะเนี่ย ฟังเผินๆใช่ค่ะ แต่จุดอันตรายอยู่ที่หลักการเขียนเลย ดินสอนิรันดร์เกิดจากการขูดโลหะทีละนิดให้ติดบนกระดาษ ซึ่งหมายความว่ามันสร้างผงโลหะจิ๋วเสมอ แล้วผงโลหะนี่ด้วยความที่อยู่ในอวกาศมันลอย ใช่ค่ะ ลอยสบายมาก และโลหะเป็นตัวนำไฟฟ้าที่ดีกว่ากราไฟต์อีก ถ้าผงโลหะลอยเข้าไปแปะตรงขั้วไฟเล็กๆ หรือแผงควบคุมก็ทำให้ลัดวงจรได้ งั้นสรุปคือ ดินสอไม้ ฝุ่นกราไฟต์เสี่ยง ดินสอนิรันดร์ฝุ่นโลหะเสี่ยงกว่าในบางกรณีด้วยซ้ำ ใช่ค่ะ และยานอวกาศคือสภาพแวดล้อมปิดที่ความผิดพลาดเล็กๆ ไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นนาซาเลือกใช้ปะการังดังพิเศษที่ไม่ปล่อยผงอะไรออกมาเลย สรุปง่ายๆเลยก็คือ ดินสอนิรันดร์เท่มากบนโลก แต่ไม่เหมาะบนยานอวกาศ สิ่งที่สนุกที่สุดของเรื่องนี้คือ ดินสอแท่งเดียวเชื่อมโลก2ใบเข้าหากัน โลกของศิลปินเรเนซองส์และโลกของวิศวกรรมอวกาศ ใช่ครับ บนโต๊ะทำงานเรา ดินสอนิรันดร์คืออุปกรณ์เท่ๆ ใช้งานได้นาน ดีไซน์ดี และมีเสน่ห์แบบคลาสสิก แต่บนยานอวกาศ แค่ผงโลหะจิ๋วๆ ก็อาจทำให้ระบบล่มได้แล้ว เป็นตัวอย่างคลาสสิกของคำว่าเทคโนโลยีที่ดีไม่ได้อยู่ที่มันล้ำ
แค่ไหน แต่อยู่ที่มันเหมาะกับที่ไหน และความเท่คือมันทำให้เรามองดินสอธรรมดาบนโต๊ะใหม่เลยครับ เพราะมันมีทั้งศิลปะ 500 ปี และดราม่านาซาอยู่ในแท่งเดียว แต่ถ้าจะพกขึ้นยานนะคะ อย่าเลยค่ะ ปล่อยให้นาซาเขาคัดให้แล้วดีกว่า ถ้าคุณชอบเรื่องราวสนุกๆ ได้สาระเปิดมุมมองใหม่แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Zero to Know ไว้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าค่ะ กับเรื่องเล่าที่สนุกกว่าที่คิดครับ จากศูนย์สู่รู้สนุกทุกคลิป